ซื้อเครื่องกรองน้ำทั้งทีเลือกยังไงให้มันคุ้มค่าที่สุดวันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับว่าเครื่องกรองน้ำแบบไหนกันแน่ที่มันใช่สำหรับบ้านเราจริงๆเคยเจอปัญหานี้กันไหมครับแบบว่าต้มน้ำทีไรนะก็เจอคราบขาวๆที่เรียกว่าตะกรันเนี่ยเกาะเต็มกาต้มน้ำไปหมดเลยหรือบางทีก็เบื่อสุดๆที่ต้องคอยแบกน้ำแพ็คหนักๆเข้าบ้านพอลองมานั่งกดเครื่องคิดเลขดูนะโอ้โหค่าใช้จ่ายต่อปีนี่ไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับหลายหมื่นบาทเลยทีเดียวแล้วพอคิดจะซื้อเครื่องกรองน้ำขึ้นมาจริงๆนะครับก็ต้องมาปวดหัวอีกเจอศัพท์เทคนิคเต็มไปหมดเลยทั้ง RO UF UV แล้วราคาก็มีตั้งแต่หลักพันยันหลักหมื่นแล้วมันต่างกันยังไงล่ะเนี่ยไม่ต้องกังวลไปครับวันนี้เราจะมาคลายข้อสงสัยทั้งหมดนี้สรุปให้สั่งแบบง่ายที่สุดเลยเอาล่ะครับเรามาเริ่มกันเลยนะตั้งแต่การเช็คน้ำที่บ้านเราก่อนเลยแล้วไปดูระบบกรองแต่ละแบบต่อด้วยเรื่องงบประมาณแล้วก็ปิดท้ายกันที่เช็คลิสต์ก่อนตัดสินใจซื้อครับผมโอเคครับก่อนที่เราจะไปดูว่าเครื่องกรองน้ำรุ่นไหนดียี่ห้ออะไรน่าใช้มีเรื่องหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลยสำคัญจริงๆนะครับนั่นก็คือเราต้องรู้จักน้ำที่บ้านเราซะก่อนเพราะนี่แหละครับคือจุดสตาร์ทเลยที่จะบอกได้ว่าเราควรจะมองหาระบบกรองแบบไหนว่ากันง่ายๆเลยนะครับเราแบ่งน้ำออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆละกันแบบแรกคือน้ำประปามาตรฐานในเมืองทั่วไปถ้าเป็นแบบนี้นะครับสบายเลยตัวเลือกจะเยอะมากแต่ถ้าบ้านไหนใช้น้ำบาดาลหรือเจอปัญหาคลาสสิกเลยคือต้มน้ำแล้วมีตะกรั่นขาวๆเกาะเป็นแผ่นๆอันนี้ตัวเลือกจะแคบลงมาเยอะเลยครับแทบจะชี้เป้าได้เลยว่าต้องไปทางไหนโอเคพอเรารู้น้ำที่บ้านเราแล้วทีนี้มาดูกันที่หัวใจสำคัญของเครื่องกรองน้ำกันบ้างครับนั่นก็คือ3เทคโนโลยีหลักๆที่เราจะได้ยินกันบ่อยที่สุดในตลาดตอนนี้นี่แหละเริ่มที่ตัวท็อปสุดเลยครับ RO หรือ Reverse Osmosis ลองนึกภาพตามนะครับว่ามันคือตะแกรงที่ตาถี่แบบสุดๆถี่ขนาดที่ว่ามีแค่โมเลกุลของน้ำบริสุทธิ์เท่านั้นที่จะแทรกตัวผ่านไปได้ความละเอียดของมันเนี่ยกำจัดได้หมดจดเลยครับไม่ว่าจะเป็นไวรัสหรือแม้กระทั่งเกลือที่ละลายอยู่ในน้ำต่อมาคือ UF Ultra Filtration ตัวนี้เนี่ยเปรียบเหมือนทางสายกลางเลยครับเหมาะมากๆกับน้ำประปาทั่วไปเพราะมันกรองเชื้อแบคทีเรียได้ดีเลยนะแต่จุดเด่นของมันคือยังคงแร่ธาตุที่จำเป็นในน้ำเอาไว้ให้เราที่สำคัญคือไม่ต้องใช้ไฟฟ้าแล้วก็ไม่มีน้ำทิ้งเลยครับประหยัดสุดๆและสุดท้ายครับ UV หรือ Ultraviolet ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่ระบบกรองนะครับแต่มันเป็นเหมือนนักฆ่าเชื้อโรคมากกว่าคือมันจะใช้แสง UV เนี่ยแหละครับเขาไปทำลาย DNA ของพวกแบคทีเรียกับไวรัสเลยส่วนใหญ่แล้วเขาจะใช้เป็นด่านสุดท้ายครับเพื่อความมั่นใจแบบเต็มร้อยก่อนที่เราจะดื่มน้ำเข้าไปเพราะฉะนั้นจุดตัดสินใจหลักๆเลยมันก็คือการเลือกระหว่างความบริสุทธิ์สุดขั้วกับความสมดุลและใช้งานง่ายถ้าต้องการน้ำที่สะอาดบริสุทธิ์จริงๆแก้ปัญหาตะกรันก็ต้องไปทาง RO เลยครับแต่ถ้าใช้น้ำประปาทั่วไปอยากได้แร่ธาตุอยู่ไม่ต้องเปลืองไฟไม่มีน้ำทิ้ง UF ก็เป็นตัวเลือกที่ลงตัวมากๆตารางนี้สรุปให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกครับเห็นไหมคะว่า RO เนี่ยความบริสุทธิ์สูงสุดเลยแต่ก็ต้องใช้ไฟฟ้าแล้วก็มีน้ำทิ้งเยอะในขณะที่ UF ไม่ต้องใช้ไฟไม่มีน้ำทิ้งแถมยังเก็บแร่ธาตุไว้ได้ส่วน UV นี่คือตัวเสริมความปลอดภัยเอาไว้ฆ่าเชื้อโรคโดยเฉพาะเลยพอรู้จักระบบกรองหลักๆกันไปแล้วทีนี้มาถึงเรื่องของรูปทรงหน้าตาและการติดตั้งกันบ้างครับว่าเราจะเลือกเครื่องกรองน้ำแบบไหนให้มันเข้ากับบ้านแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของเราได้พอดีเรื่องนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับอย่างใครที่อยู่คอนโดพื้นที่จำกัดแบบที่วางบนเคาน์เตอร์หรือแบบที่ต่อกับหัวก๊อกไปเลยก็จะสะดวกมากติดตั้งง่ายย้ายก็ง่ายแต่ถ้าใครเป็นสายแต่งบ้านชอบความสวยงามเรียบร้อยก็ต้องเป็นแบบติดตั้งใต้ซิงค์ไปเลยครับหรือถ้าเป็นสายที่ไม่ชอบความยุ่งยากใดๆทั้งสิ้นเดี๋ยวนี้มีแบบ subscription หรือเช่าใช้แล้วนะครับอย่างของ Callway ที่จ่ายรายเดือนแล้วก็จะมีคนมาดูแลเปลี่ยนไส้กรองให้ถึงบ้านเลยสบายสุดๆแต่ถ้าเป็นสาย DIY อยากประหยัดระยะยาวการซื้อขาดมาติดตั้งเองก็เป็นทางเลือกที่ดีครับแต่ก็ต้องคอยจำรอบเปลี่ยนไส้กรองเองนะมาถึงเรื่องที่หลายคนอยากรู้ที่สุดเรื่องเงินทองนี่แหละครับต้องบอกเลยว่าราคาเครื่องที่เราจ่ายไปตอนแรกเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนเดียวนะครับต้นทุนที่แท้จริงมันยังรวมถึงค่าดูแลรักษาในระยะยาวโดยเฉพาะค่าไส้กรองด้วยทีนี้
ราคาหลักพันกับหลักหมื่นมันต่างกันยังไงเครื่องราคาหลักพันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเน้นการกรองพื้นฐานครับพวกตะกอนกลิ่นโคลอรีนอะไรพวกนี้แต่ถ้าเราขยับงบขึ้นไปเป็นหลักหมื่นเมื่อไหร่สิ่งที่ได้เพิ่มมาก็คือเทคโนโลยีที่ล้ำขึ้นครับอย่าง RO หรือ UV วัสดุก็จะดีกว่ามีดีไซน์สวยๆแถมบางรุ่นก็มีฟังก์ชันทำน้ำร้อนน้ำเย็นในตัวหรือมีเซ็นเซอร์คอยเตือนเวลาต้องเปลี่ยนไส้กรองด้วยสะดวกขึ้นเยอะเลย และนี่คือเรื่องที่ต้องดอกจันไว้ตัวโตๆเลยครับค่าไส้กรองอย่าลืมคำนวณค่าใช้จ่ายส่วนนี้ในระยะยาวด้วยนะครับเพราะมันคือค่าใช้จ่ายที่เราต้องเจอแน่นอนและการเปลี่ยนไส้กรองตามกำหนดเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับถ้าเราปล่อยปละละเลยนะจากเครื่องกรองน้ำดีๆอาจจะกลายเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคชั้นเยี่ยมไปเลยก็ได้ แล้วพอพูดถึงเรื่องความคุ้มค่าลองดูตัวเลขนี้สิครับหลายคนอาจจะคาดไม่ถึงเลยนะว่าค่าซื้อน้ำขวดดื่มทั้งปีเนี่ยมันสูงถึง 40,000 กว่าบาทเลยแต่พอมาดูค่าใช้จ่ายของเครื่องกรองน้ำปีแรกอาจจะอยู่ที่หลักพันพอปีต่อๆไปก็เหลือแค่ค่าไส้กรองอีกไม่กี่พันบาทโอ้โหเทียบกันแล้วการลงทุนกับเครื่องกรองน้ำครั้งเดียวเนี่ยประหยัดกว่าในระยะยาวแบบคนละเรื่องเลยครับเอาล่ะครับมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วเรามาสรุปทุกอย่างกันด้วยเช็คลิสต์ง่ายๆก่อนตัดสินใจซื้อเพื่อให้มั่นใจว่าจะได้ของที่ถูกใจจริงก่อนจะควักกระเป๋าจ่ายเงินนะครับลองใช้เช็คลิสต์5ข้อง่ายๆนี้ถามตัวเองก่อน 1. น้ำที่บ้านเป็นแบบไหนประปาหรือบาดาล 2. เราอยากแก้ปัญหาอะไรเป็นหลักแค่รสชาติดีขึ้นหรืออยากกำจัดตะกรัน 3. เช็คค่าไส้กรองและดูว่าหาซื้อง่ายไหม 4. การรับประกันและบริการหลังการขายเป็นยังไง และข้อสุดท้ายมีมาตรฐานอะไรรับรองคุณภาพหรือเปล่า แค่นี้ละครับจะช่วยให้เราเลือกได้ไม่พลาดแล้วก็ไม่ต้องมาปวดหัวทีหลัง ถ้าจะให้ยกตัวอย่างแบรนด์เด่นๆ ตอนนี้นะครับ ก็จะแบ่งตามไลฟ์สไตล์ได้ชัดเจนเลย ถ้าเป็นสายเทคโนโลยี ชอบสั่งงานผ่านแอป ก็ต้องมองไปที่ Xiaomi ส่วนสายประหยัดติดตั้งง่ายๆ ก็จะมี Masuma หรือ Philips รุ่นที่ต่อกับหัวก๊อก หรือถ้าอยากได้แบรนด์ที่เน้นมาตรฐานสากล ก็จะมี 3M หรือ Stiebel Eltron เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจครับ ๆเห็นไหมครับว่าสุดท้ายแล้วการเลือกเครื่องกรองน้ำที่ใช่เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องความสะดวกสบายนะครับแต่มันคือการลงทุนเพื่อสุขภาพที่ดีทั้งของตัวเราเองและของคนในครอบครัวแล้วที่สำคัญมันยังเป็นการลงทุนที่ประหยัดกว่าการซื้อน้ำขวดในระยะยาวอีกด้วย ก็หวังว่าข้อมูลทั้งหมดที่เราเอามาฝากกันในวันนี้นะครับจะทำให้เส้นทางสู่การมีน้ำดื่มที่สะอาดปลอดภัย แล้วก็คุ้มค่าที่บ้านของทุกคนมันชัดเจนขึ้นนะครับพอเรารู้น้ำที่บ้านรู้ความต้องการของตัวเองแล้ว เครื่องกรองน้ำที่สมบูรณ์แบบสำหรับบ้านเรา ก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมเลยล่ะครับ